태국은 관광 산업이 국내 총생산의 10%를 차지할 만큼 수많은 관광 자원을 자랑하는 나라입니다. 조용기 목사와 이영훈 목사는 지난 2월 태국을 위한 축복과 기적 성회를 위해 태국에 도착했습니다. 깃발을 흔드는 사람들의 뜨거운 환영에 성회에 대한 높은 기대를 엿볼 수 있었습니다. 성회에 앞서 이영훈 목사는 태국 실업인 주최로 열린 환영 만찬과 선교사 오찬에 참석해 현지 교민과 선교사들에게 격려와 위로를 전했습니다. 이번 성회가 개최된 태국 크리스천 센터에는 성회 시작 전부터 수많은 인파가 모여 말씀에 대한 뜨거운 열망을 보여주었습니다. ก็สัมผัสได้นะคะว่าอาจารย์ก็มีภาระใจให้กับประเทศไทยด้วยทั้งคำสอนแล้วก็คำอธิษฐานที่ร้อนรนเพื่อประเทศไทยค่ะ 다채로운 공연과 준비 찬양으로 성회 분위기는 무르익었고 이영훈 목사가 강단에 올라 말씀을 전했습니다. 오늘은 성령의 역사에 대해서 말씀드립니다. ในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันในการกิจการงานของพระวิญญาณ 우리가 지금 성령 시대에 살고 있습니다. พวกเราอยู่ในยุคแห่งพระวิญญาณของพระเจ้า 21세기 교회는 성령 운동하는 교회만 부흥합니다. ศตวรรษที่ 21 นั้นคริสตจักรที่ได้รับการเพิ่มพูนจากพระเจ้าโดยเฉพาะรับการพระวิญญาณของพระเจ้าอย่างแน่นอน 제가 처음 64년도에 여의도 순복교회를 나왔습니다. ข้อสอน1964 เป็นวันแรกที่ข้าพเจ้าก้าวเข้าไปในคริสตจักร 제가 말씀드렸듯이 저는 4대째 장로교 집안에서 태어난 사람입니다. ตามที่บอกไว้เมื่อวานก็คือว่าข้าพเจ้าเป็นเจเนอเรชันที่ 4 그런데 순복음교회 와서 처음으로 성령에 대해서 얘기를 들었습니다. แล้วก็ครั้งแรกที่ได้ยินเรื่องราวของพระวิญญาณ 에베소 교회들이 성령에 대해서 들어본 적도 없었던 것처럼 ก็เช่นเดียวกันที่คริสตจักรเอเฟซัสไม่เคยได้ยินเรื่องของการบัพติศมาของพระวิญญาณ 저도 한 번도 성령에 대해서 들어본 적이 없었습니다. แล้วข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินเช่นกัน 그러나 조용기 목사님은 설교만 하시면 성령 받으라고 말씀하셨습니다. แต่ทุกครั้งที่อาจารย์โชเทศนาก็คือว่าต้องรับพระวิญญาณของพระเจ้ารับพระวิญญาณของพระเจ้า 늘 설교하는 내용이 성령 받으라는 것이었습니다. มันทุกครั้งที่เทศนาก็สรุปด้วยเช่นนั้น 그래서 가만 눈치를 보니까 이 순복음교회 달려면 성령을 받아야 되겠어요. ก็ถ้าเกิดว่าเราก็อยู่ที่นั่นจะเป็นสมาชิกถาวรเนี่ยก็ควรที่จะรับพระวิญญาณมั้ง 그래서 기도하기 시작했습니다. ก็เริ่มอธิษฐาน 주여 나도 성령을 주옵소서. โอ้พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ก็ต้องการที่จะรับพระวิญญาณ 그게 뭔지 잘 모르겠지만 하여간 주시옵소서. ยังไม่ทราบว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่ก็อยากจะได้รับ 내가 받아야 순복음교회를 다닐 수 있겠습니다. ก็เราได้รับแล้วจึงจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์ของคริสตจักรนี้ได้ 하나님께서 간절히 기도할 때 성령을 부어 주셨습니다. เมื่อข้าพเจ้าได้อธิษฐานด้วยคำข้าพเจ้าอธิษฐานพระวิญญาณทรงประกอบด้วยเนื้อชีวิตของข้าพเจ้า 우리 조용기 목사님께서 5일 동안 성회를 인도할 때 네 번째 날에 성령을 받았습니다. ก็ช่วงเวลาที่5วันเป็นงานฟื้นฟูของอาจารย์โชแต่วันที่4ที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานก็ได้รับพระวิญญาณ 1966년도 2월 달입니다. นั่นคือเป็นเดือนกุมภาพันธ์คศ1966นั่นเอง 그 성령 체험했을 때 그 체험을 내가 잊지 못합니다. ข้าพเจ้าได้ประสบการณ์ครั้งแรกที่ลืมไม่ลงเลย 저는 매일같이 집에서 예배를 드린 사람, 가정 예배를 드리는 사람입니다. คือก่อนหน้านั้นข้าพเจ้าก็มีการนมัสการที่บ้านทุกวันอยู่แล้ว 예수님에 대해서도 잘 알고 있었습니다. และรู้จักพระเยซูอย่างดี 예수님께서 무리를 걸어가신 것도 알고 있었고 เมื่อพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์อย่างไรก็รู้อย่างดี 죽은 자를 살리신 것도 알고 있었고 พระองค์ทรงทำให้คนตายให้กลับคืนมาก็รู้อย่างดี 예수님께서 오병이어의 기적을 행한 것도 알고 พระอง 있었습니다. ค์ทรงทำการอัศจรรย์ชนิดไหนก็รู้อย่างดี 그런데 성령 체험하고 나니까 그 예수님이 살아계신 예수님으로 내 마음에 걸어 들어오셨습니다. แต่ไม่ใช่เพียงแค่รู้แต่เมื่อหลังจากประสบการณ์ด้วยพระวิญญาณแล้วการกระทำขององค์พระเยซูคริสต์ทุกประการนั้นเราจะประสบการณ์เช่นกัน 예수님은 2000년 전 역사 가운데 계신 분이 아니라 지금도 살아계시는 예수님을 믿게 되었습니다. ไม่ใช่พระเยซูอยู่ขังอยู่ในประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่พระเยซูผู้ทรงพระชนอยู่และทำการอัศจรรย์ท่ามกลางชีวิตของข้าพเจ้าในวันนี้ 그때부터 기도만 하면 얼마나 내 마음에 감동이지 눈물을 흘리기 시작했습니다. ตั้งแต่วันนั้นข้าพเจ้าอธิษฐานทีไรก็มันมีความซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าและน้ำตาไหลทุกครั้ง 성령 충만 받고 기도하니까 생각나는 것은 예수님밖에 없었습니다. เมื่อได้ประกอบด้วยพระวิญญาณและอธิษฐานก็คิดถึงแต่พระเยซูพระเยซูพระเยซูเท่านั้น 예수님의 십자가를 생각하며 울고 또 울었습니다. เมื่อเราคิดถึงไม้กางเขนขององค์พระเยซูคริสต์แล้วก็ซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าและร้องไห้ 너무너무나 주님 은혜 감사해서
และขอบคุณต่อพระคุณของพระเจ้า 날 위해 십자가 달려신 예수님의 은혜 너무너무 감사했어. ขอบพระคุณสำหรับองค์พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนเพื่อชีวิตของข้าพระองค์ 이 예수님을 전하지 않고는 견딜 수가 없었습니다. ฉะนั้นข้าพระองค์ก็จะอดใจไม่ได้เพื่อที่จะในออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า 그 모든 만나는 친구들에게 예수를 전했습니다. ฉะนั้นได้พบกับเพื่อนคนไหนก็ตามเนี่ยข้าพเจ้ามักจะประกาศเรื่องราวของพระเยซูให้เขาฟัง 같이 교회 가서 예수 믿자. แล้วก็ชวนเขาว่าพาคนนั้นไปโบสถ์ไปโบสถ์ไปโบสถ์ 그리고 제가 고등학교 들어가서 학교 반장이 되었는데 หลังจากนั้นก็ขึ้นไปที่มัธยมปลายแล้วก็ข้าพเจ้าเป็นหัวหน้าห้อง 학교에 매일 1시간씩 일찍 가서 우리 반 모든 친구들이 다 예수 믿게 달라고 이름을 불러가면서 기도했습니다. แล้วไปที่โรงเรียนก่อนกำหนดเวลาแล้วก็1 ชั่วโมงที่อธิษฐานเผื่อคือห้องเลยเพื่อนห้องเรียนทั้งหมดขอให้ห้องเรียนทั้งหมดนี้ได้รู้จักพระเยซู 많은 친구들이 예수를 믿게 되었습니다. ขอบคุณพระเจ้าทั้งห้องได้รู้จักกับพระเจ้า 성령 받으면 예수님을 전하게 돼 있습니다. เมื่อได้รับพระวิญญาณของพระเจ้ามันโดยอัตโนมัติแล้วเราเป็นคนสักขีพยานถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้า 성령 받으면 권능을 받고 복음을 전하게 되어 있습니다. เมื่อเราได้รับพระวิญญาณและได้รับฤทธิ์เดชของพระเจ้าเมื่อมีฤทธิ์เดชแล้วเราต้องประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าอย่างเต็มที่ 사도 바울이 성령 체험을 한 다음 그 전까지는 예수 믿는 사람 핍박했지만 그 후로는 목숨 걸고 예수를 전했습니다. เมื่ออาจารย์เปาโลได้รับพระวิญญาณแล้วก่อนหน้านั้นอาจารย์เปาโลได้ข่มเหงคริสเตียนแต่หลังจากนั้นที่ได้รับพระวิญญาณแล้วอาจารย์เปาโลเป็นคนประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า 주여 우리를 성령으로 충만케 하소서 복음의 증인으로 쓰임받게 하여 주옵소서. โอ้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาให้เราเป็นคนที่ได้รับฤทธิ์เดชของพระเจ้า 성령 받은 복음을 전하지 않고는 견딜 수 없는 그러한 뜨거운 열정이 생겨나는 และ 것입니다. ให้เรามีความกระตือรือร้นในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า 우리 모두가 복음의 증인 되게 하여 พว 주옵소서. กเราทุกคนเป็นพยานถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้า 우리 모두가 선교사처럼 살게 하여 주옵소서. ขอให้ชีวิตของเราทุกคนสำแดงชีวิตของเราเป็นมิชชันนารี 21세기 교회는 선교적 교회라고 했는데 ในศตวรรษที่ 21 คริสตจักรนั้นเป็นคริสตจักร missional church 그 의미는 무엇이냐 하면 ความหมายของคริสตจักรเป็นมิชชั่นนั้น 모든 성도들이 다 선교사처럼 살라는 것입니다. นั่นหมายถึงว่าให้สมาชิกทุกคนสำแดงชีวิตออกมาเหมือนมิชชันนารี 누가 한두 사람이 그 교회에서 선교사를 하는 것이 아니라 뭐 모든 성도가 다 선교사가 되어야 합니다. ไม่ใช่ว่าคัดเลือกคนบางคนเป็นตัวแทนเพื่อที่จะส่งมิชชันนารีออกไปไม่ใช่เป็นเช่นนั้นแต่ให้สมาชิกทุกคนเป็นมิชชันนารีทั้งสิ้นเลย 여러분 모두가 태국과 아시아를 변화시킬 선교사라는 걸 믿으시기 바랍니다. เพราะฉะนั้นพวกพี่น้องทั้งหลายในวันนี้ต้องตระหนักถึงตัวเราเองว่าตัวเราเองเป็นมิชชันนารีที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าทั่วแผ่นดินโลก 여러분 모두가 선교사입니다. พวกเราทุกคนเป็นมิชชันนารีเอเมน 할렐루야. ฮาเลลูยา 여러분 모두가 선교사로서 살아가시기 바랍니다. ขอให้สำแดงชีวิตของเราออกมาอย่างชัดเจน 잔학계는 안전하사나 예수님을 전하시기 바랍니다. ก็ทุกวันที่เราประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านี่คือเป็นหัวใจสำคัญของพวกเราทุกวัน 구세주 예수님을 전하시기 바랍니다. แล้วถึงแม้เราจะพบลำบากยังไงเราประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า 내 생명보다 귀한 예수님을 전하시기 바랍니다. และจนกว่าเราจะสิ้นชีวิตเราจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า 예수님을 전할 때 하나님의 은혜가 임합니다. 축복이 임합니다. เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าพระคุณของพระเจ้าเสด็จมา 주여 우리를 선교사로 사용하여 주시고 โอ้พระองค์เจ้าข้าขอทรงเมตตาให้ชีวิตของเราทั้งหลายเป็นมิชชันนารี 가는 곳마다 예수님을 전하게 하여 주옵소서. ทุกที่ทุกแห่งที่เราไปเราจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า 성령 받고 나서 달라진 것이 바로 복음의 증인이 된 것입니다. เมื่อเราได้รับพระราชทานฤทธิ์เดชของพระวิญญาณสิ่งเดียวที่เกิดการเปลี่ยนแปลงให้เราเป็นพยานถึงพระองค์ 지금도 여의도 수목교는 매달 한 1,000명씩 새신자가 들어옵니다. ในบัดนี้คริสตจักรยอยโดทุกเดือนเนี่ยผู้เชื่อใหม่เข้ามา 1,000 กว่าคนทุกเดือน 여러분의 모든 교회가 여튼 부흥이 있기를 바랍니다. ขอให้คริสตจักรของพี่น้องทุกคริสตจักรก็เกิดการฟื้นฟูเช่นเดียวกับคริสตจักรยอยโด 지금보다 10배 이상 부흥되는 부흥이 있기를 바랍니다. ขอให้คริสตจักรทุกคริสตจักรได้รับการเพิ่มพูนอย่าง10 เท่าจากวันนี้ 우리를 복음의 증인으로 사용하여 주옵소서. เมื่อชีวิตของเราทั้งหลายเป็นพยานถึงพระยาเวห์ของพระเจ้านั่นแหละเราสำเร็จในภารกิจนี้ 우리를 성령으로 충만케 하여 주소서. เราต้องการที่จะได้รับประกอบด้วยพระวิญญาณ 복음의 증인으로 쓰임받게 하여 주옵소서. เพื่อที่จะให้ชีวิตของเราเป็นพยาน
여러분이 성령 받고 권능을 받으면 이 같은 놀라운 역사가 나타나는 것입니다. เมื่อเราได้รับพระราชทานฤทธิ์ของพระวิญญาณนั้นผลที่ตามมาอย่างแน่นอน 많은 사람들이 저희 와서 물어봅니다. หลายคนที่มาถามกับข้าพ 여기도 เจ้า 그 부흥의 비결이 어디 있습니까? โอ้พวกอาจารย์คือมีเคล็ดลับอะไรที่คริสตจักรโยโดที่รับการเพิ่มพูน 그 부흥의 원인을 여러 가지로 그들이 분석합니다. ก็คนหลายคนที่วิเคราะห์ว่าปัจจัยอันนี้อาจจะสำคัญ 성령 충만의 역사들 말하기도 하고 อาจจะพูดถึงว่าการกิจการงานของพระวิญญาณ 우리 조영기 목사님 메시지를 말하기도 하고 การเทศนาของอาจารย์โช 그다음 구역 조직을 말하기도 합니다. แล้วก็การจัดทำกลุ่มเซลล์ 그러나 그들이 한 가지 보지 못하는 것이 있습니다. แต่สิ่งเดียวที่พวกเขามองข้ามไป 이 모든 것의 배경에 기도가 있습니다. การผลงานทุกอย่างเบื้องล่างมันมีการอธิษฐาน 기도하지 않고는 부흥하지 않습니다. ถ้าเราไม่อธิษฐานไม่มีวันเห็นการฟื้นฟูครั้งใหญ่ 기도하지 않고는 어떤 기적이 일어나지 않습니다. ถ้าไม่ได้อธิษฐานเราไม่เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า 우리 한국에 6만 개 교회가 있습니다. ในที่ประเทศเกาหลีนั้นทั้งหมดประมาณ 60,000 คริสตจักรอยู่ในทั่วประเทศเกาหลี 그런데 새벽 5시면 모든 교회가 새벽 기도를 합니다. แต่ถึงเวลาตีห้าในตามเวลาประเทศเกาหลีฮะคริสตจักรทุกคริสตจักรตื่นและอธิษฐาน 그래서 한국에서 목사하는 것은 참 힘듭니다. เพราะฉะนั้นถ้ารับใช้ในคริสตจักรเกาหลีนะลำบากมาก 새벽 일찍 일어나야 되기 때문에 ต้องตื่นแต่เช้าเลย 저는 홍콩에 가보고 참 홍콩 목사들이 부러웠습니다. ก็ข้าพเจ้าเคยไปเยี่ยมเยียนที่ฮ่องกงเนี่ยฮะก็ยิจฉาผู้รับใช้ฮ่องกงอ่ะ 아침 예배를 7시에 드리더라고요. ก็ตอนเช้ามีการนมัสการรอบแรกก็คือ7 โมงเช้านั่นเอง 우리는 보통 4시에 일어나야 됩니다. แต่สำหรับพวกเรานะฮะก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่อย่างน้อย 매일같이 새벽 3시 반에서 4시 일어나서 새벽 기도를 인도해야 됩니다. ก็ทุกวันตีสามครึ่งหรือตีสี่ตื่นขึ้นมาและเตรียมตัว 어느 목사님이 너무 힘들어서 불평을 했습니다. ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็คือรับใช้พระเจ้าแล้วก็ในการนำอธิษฐานเช้าตรู่นั้นเป็นเรื่องลำบากแล้วก็บ่นกับพระเจ้า 누가 이 새벽 기도를 만들어 이렇게 목사를 갖고 괴롭히냐고. แล้วก็หลายคนบอกว่าใครที่ตั้งระบบของอธิษฐานเช้าตรู่โอ้ผู้รับใช้ลำบากจริง 그런데 기도하는데 ๆแต่เขาก็บ่นอยู่อย่างนั้นแล้วก็อธิษฐานอยู่ 성령님이 깨달음을 주셨습니다. และพระวิญญาณโดนใจเขา 예수님이 새벽 기도 시작하셨다. และพระวิญญาณโดนใจเขาอย่างนี้ว่าเจ้าอยากรู้ไหมใครเป็นต้นแบบพระเยซูนั่นเอง 할렐루야. อาลาลูยา 성경을 보면 예수님이 이른 새벽에 일어나서 기도하셨습니다. ในพระคัมภีร์ตามแบบของพระคัมภีร์องค์พระเยซูคริสต์ตื่นแต่เช้าและได้เข้าเฝ้าพระองค์ 다 잠이 들었을 때 คนหลายคนยังหลับอยู่ 예수님이 일어나서 기도하셨습니다. และพระองค์ทรงตื่นขึ้นมาและอธิษฐานกับพระบิดา 예수님이 밤을 새워 기도하셨습니다. คือบางครั้งพระองค์ทรงอธิษฐานตลอดทั้งคืน 공생을 시작할 때는 40일 동안 금식하시며 기도하셨습니다. แล้วมีบางสิ่งบางอย่างที่ภารกิจสำคัญเริ่มต้นก็คือพระองค์ทรงอดอาหารอธิษฐาน40 วัน40 คืน 예수님은 하나님의 아들이셨지만은 แม้พระเยซูเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า 육신을 입고 있는 동안에는 이 땅에서 기도하셨습니다. แต่ในส่วนกายของมนุษย์แล้วในบนโลกนี้พระเยซูต้นแบบที่ดีในการอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ 예수님께서 일생 기도의 삶을 사셨습니다. ตลอดชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เต็มไปด้วยการอธิษฐาน 예수님이 기도하시는데 왜 우리가 기도하지 않습니까? เมื่อองค์พระเยซูคริสต์ได้อธิษฐานแต่ทำไมพวกเราไม่อธิษฐาน 우리가 예수님보다 위대할 수가 없습니다. เราเป็นผู้น้อยกว่าพระเยซูไม่ใช่หรือ 예수님이 기도하셨기 때문에 우리는 기도해야 됩니다. ฉะนั้นพระเยซูคริสต์อธิษฐานเราตื่นขึ้นมาอธิษฐานด้วยเถิด 기도하지 않으면 어떠한 부흥도 다가오지 않습니다. ถ้าเราไม่มีการอธิษฐานการฟื้นฟูจะไม่มาแน่นอน 기도할 때 교회가 부흥합니다. เมื่อคริสตจักรตื่นตัวและอธิษฐานและรับการฟื้นฟูอย่างแน่นอน 기도할 때 성령의 충만을 받습니다. เมื่อเราตื่นขึ้นมาอธิษฐานเราประกอบด้วยพระวิญญาณ 기도할 때 귀신이 쫓겨나가는 것입니다. เมื่อเราอธิษฐานถูกขับไล่ผีทั้งสิ้นออกไปได้ 기도할 때 문제가 해결되는 것입니다. และเมื่อเราอธิษฐานแก้ไขปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา 여러분 모두가 기도 용사들이 되기를 바랍니다. เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องทุกคนเป็นนักอธิษฐาน 저희 교회에 그 북한에서 탈출해 온 청년이 있었습니다. ในคริสตจักรของเรามีสมาชิกคนหนึ่งที่อพยพมาจาก
เกาหลีเหนือ 북한에서 탈출해서 중국을 거쳐서 이 태국까지 거쳐서 한국으로 돌아왔습니다. อพยพมาจากเกาหลีเหนือที่ผ่านเมืองจีนแล้วก็ผ่านประเทศไทยแล้วก็เข้ามาในเกาหลีใต้ 어머니랑 둘이 북한을 탈출해 왔습니다. แล้วก็คุณแม่กับเขาสองคนที่อพยพมา 그런데 한국에 와서 두 분 다 예수를 믿게 됐습니다. แล้วก็หลังจากเข้ามาในเกาหลีใต้เขามีโอกาสได้ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ 어머니가 아주 예수를 잘 믿게 되어서 신학을 가서 신학 공부하게 됐습니다. คุณแม่ก็ได้เชื่อพระเยซูอย่างดีแล้วก็จนกระทั่งเขาก็เรียนพระคัมภีร์ที่โรงเรียนพระกิตติธรรม 그 아들은 한국에 와서 이 오토바이 타고 음식을 나르는 걸 했습니다. 음식. แต่ลูกชายก็คือเหมือนกับว่าคนส่งอาหารเนี่ยฮะเป็นทำงานจ็อบเป็นคนส่งอาหารครับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ส่งอาหารไปตามบ้าน 한국에서는 이 음식 배달을 하는 걸 많이 오더하면 오토바이로 집에 갖다 줍니다. ก็ที่ประเทศเกาหลีก็นิยมกันที่โทรศัพท์ไปหาที่ร้านอาหารก็ที่ไหนก็ได้ที่สามารถส่งอาหารมาถึงบ้านได้ 어떤 음식인지 집안에서 다 시켜 먹을 수가 있습니다. ก็อาหารประเภทไหนก็ได้ที่สามารถสั่งจากที่บ้านได้เลย 근데 오토바이가 빨리 갖다 줘야 되니까 주문을 받고 급히 오토바이를 운전해 갑니다. ฉะนั้นก็คนที่ส่งอาหารเนี่ยต้องเร่งด่วนเพื่อที่จะให้อาหารนั้นไปถึงบ้านตามเวลา 그런데 어느 날 음식을 갖다 주고 오는 길에 길이 막혔습니다. วันหนึ่งที่เขาส่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขากลับก็จะรถติด 빨리 가야 되니까 길이 막혀서 이 반대편 길로 넘어 들어갔습니다. จิตใจคืออยากจะกลับให้เร็วที่สุดก็เลยมันอีกเส้นหนึ่งที่จะข้ามไป 근데 신호등이 바뀌면서 저쪽에서 차가 달려왔습니다. แต่มันเปลี่ยนคือไฟจราจรแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีรถสวนกันมา 정면으로 충돌했습니다. แล้วก็ชนกันอย่างแรง 그래서 그 자리에서 충돌에 쓰러져 가지고 병원에 실려갔습니다. แล้วก็น้องเขาก็ถูกส่งโรงพยาบาลทันที 이 두개골이 완전히 깨어졌습니다. แล้วก็หัวของเขาคือแตกอย่างละเอียดเลย 왜냐하면 헬멧을 쓰고 있지 않았어요. 헬멧. เพราะว่าเขาไม่ได้สวมหมวกกันน็อกฮะ 그래서 병원 중환자실에 갔는데 ก็เข้าไปถึงห้องโรงพยาบาลฉุกเฉินฮะ 의사가 이 사람은 살아날 가망이 없다. คุณหมอก็ใส่หัวอยู่อย่างนี้ว่ามันไม่รอดไม่ได้ 그리고 몸에 열이 많이 나고 수술도 할 수 없었습니다. แล้วก็ไม่สามารถผ่าตัดได้ 머리가 깨어진 채로 붕대를 감고 병원에 일주일 이상 누워 있었습니다. มันหัวแตกแล้วก็มันพันผ้าแล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาล 완전히 뇌사 상태가 되어 죽어 있었습니다. แล้วก็เกือบตายฮะ 어머님은 그 중환자실 앞에서 하루 종일 기도했습니다. ก็คุณแม่ก็มันใจหายแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็อธิษฐานเผื่อลูกชาย 우리 아들을 살려주옵소서. ขอพระองค์ทรง 우리 아들을 살려주옵소서. ช่วยกู้ 우리 아들 ลูก 살려주옵소서. ชายช่วยลูกชายด้วย 그렇게 힘들게 북한에서 탈출이 나와서 이렇게 절망적인 상황에서 우리 아들을 살려달라고 기도하고 또 기도했습니다. แค่2 คนที่อพยพมาจากเกาหลีเหนือแล้วก็เราเหลือแค่2 คนท่านั้นลูกชายถ้าเสียชีวิตวันนี้ก็ไม่มีเหลืออะไร 어머님은 화장실 갔다 오는 시간을 빼놓고 그 중환자실 앞에서 계속 기도했습니다. ฉะนั้นคุณแม่นั่งอยู่ข้างๆเตียงของลูกชายและอธิษฐานตลอด 그래서 그것이 교회 식구들에게 알려서 교인들이 돌아와서 계속 기도했습니다. แล้วเรื่องเหล่านี้ก็ส่งไปถึงคริสตจักรแล้วก็นักอธิษฐานในคริสตจักรนั้นมันตลอด24 ชั่วโมงอธิษฐานเผื่อเขา 병원에 입원 지 열흘이 넘었습니다. เข้าไปโรงพยาบาลเป็นเวลา10 วันผ่านไป 의사가 언제 세상을 떠날지 모르니까 장례식을 준비하라 그랬습니다. ก็คุณหมอก็บอกอยู่อย่างนี้ว่าต้องทำใจนะต้องรอเวลาเตรียมตัวเพื่อที่จะจัดงานศพ 12일쯤 지났을 때 저에게 연락이 왔습니다. เวลาผ่านไป12 วันอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ข่าวนั้นมาถึงข้าพเจ้า 한 청년이 머리가 깨어져서 지금 12일째 누워 있는데 와서 기도 좀 해주십시오. มีหนุ่มคนหนึ่งที่แตกหัวอย่างละเอียดแล้วนอนอยู่โรงพยาบาลเขาขอมาช่วยอธิษฐานเผื่อหน่อย 병원에 가서 그 소식을 다 듣게 되었습니다. และข้าพเจ้าไปถึงที่โรงพยาบาล 의사가 말하기를 이 청년은 살아날 희망이 없습니다. คุณหมอบอกว่ามันไม่มีโอกาสรอดจริง 머리가 너무 많이 깨지고 데미지가 입어서 이 청년은 살아나도 평생 불구로 말도 제대로 못하고 지낼 겁니다. ๆโดนแตกอย่างละเอียดเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารอดก็จะอาจจะไม่ใช่เป็นคนปกติ 그러나 그 어머니는 그 의사의 말을 믿지 않았습니다. แต่คุณแม่ไม่เชื่อคำพูดของคุณหมอ 어머니가 믿음으로 고백합니다. และคุณแม่บอกด้วยความเชื่อ 목사님 기도하시면 하나님께서 고쳐주실 겁니다. เมื่ออาจารย์ลีมาอธิษฐานพระเจ้าทรงรักษา 우리가 믿는 하나님은 전능하신 하나님이십니다. และพระเจ้าของเรานั้นผู้ทรงพระชนอยู่
반드시 고칠 것을 믿습니다. และเชื่อว่าพระเจ้าทรงรักษาแน่นอน 그래서 그 병실에 들어가서 간절히 기도를 드렸습니다. ข้าพเจ้าก็หนักใจแล้วก็เข้าไปในห้องแล้วก็อธิษฐานเผื่อลูกชายเขา 그런데 그날 기도한 이후로 열이 떨어지고 หลังจากอธิษฐานเสร็จแล้วในคืนวันนั้นก็จะตัวร้อนมันคือลดลงคนไข้ลดลง 의식이 돌아오기 시작했습니다. แล้วก็เริ่มมีฟื้นสติขึ้นมา 그리고 점점 회복되기 시작했습니다. แล้วก็ค่อยๆสภาพดีขึ้นตามลำดับ 의사가 자기가 믿지 못할 정도로 놀라운 일이라고 그랬습니다. แล้วคุณหมอก็ตกใจอยู่เลยว่ามันไม่เคยเห็นเคสแบบนี้ 한 달 후에 완전히 건강한 모습으로 태어나게 되었습니다. หลังจาก1 เดือนผ่านไปลูกชายของเขาเดินเข้ามาในโบสถ์แล้ว 할렐루야. 어머니와 함께 제 사무실에 왔는데 แล้วก็คุณแม่กับลูกชายก็มาเยี่ยมที่ออฟฟิศ 몸 어디 하나 이상한 데 없이 완전히 정상이 되었습니다. สังเกตแล้วว่าลูกชายของเขามันปกติดีดูภายนอกทั้งหมด 이 소식이 알려진 이후로 หลังจากเรื่องนี้ที่ทุกคนได้รับทราบ 중환자실에 이렇게 코마 상태가 된 사람이 생기면 저한테 연락이 옵니다. ก็คนหลายคนที่อยู่ในสภาพโคม่าอยู่โรงพยาบาลก็รีบติดต่อกับอาจารย์ลีดวน 하나님이 고치시는 것입니다. แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ฤทธิ์เดชของข้าพเจ้าแต่ฤทธิ์เดชของพระเจ้าต่างหาก 할렐루야. ฮาเลลูยา 한 6사람이 그런 케이스에서 일어났습니다. ประมาณเคสแบบนี้ประมาณ6 คนด้วยกัน 하나님은 지금도 살아계십니다. พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ในวันนี้ที่ประเทศไทยเช่นกัน 우리가 기도하고 또 기도하고 또 기도하면 기적은 일어나는 것입니다. เมื่อเราอธิษฐานแล้วอธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกก็การอัศจรรย์จะเกิดขึ้นแน่นอน 기도하고 믿고 또 기도하고 또 믿고 나아가면 기적은 일어나는 것입니다. อธิษฐานแล้วเชื่อแล้วอธิษฐานแล้วเชื่อการอัศจรรย์เกิดขึ้นแน่ 이 말씀 붙잡고 기도하고 주님 앞에 부르짖으면 성령께서 역사해서 놀라운 일이 일어날 ใน 것입니다. พระคำของพระเจ้าที่สัญญาไว้กับเราแล้ว เพราะฉะนั้นจงอธิษฐานด้วยเถิด 우리가 하는 것이 아닙니다. เราไม่ได้ทำ 주님이 하시는 것입니다. เราไม่มีส่วนในการทำการอัศจรรย์แต่พระองค์ทรงต่างหาก 지금 이곳에 성령께서 운행하고 계십니다. และพระวิญญาณของพระเจ้าแต่ท่านเคลื่อนไหวท่ามกลางในห้องประชุมในวันนี้ 성령께서 우리 마음을 타치하실 것입니다. และพระวิญญาณทรงสัมผัสแต่ต้องในจิตวิญญาณของพี่น้องในวันนี้ 성령께서 놀라운 일을 이 시간에 행하실 것입니다. และพระวิญญาณทรงทำการอัศจรรย์ท่ามกลางพี่น้องในวันนี้ 오늘 여러분 모두가 성령으로 충만을 받으시기 바랍니다. ในวันนี้พี่น้องทุกคนมีความปรารถนาที่จะได้รับประกอบด้วยพระวิญญาณไหม 우리 모두가 성령 충만 받고 ไม่มีใครสักคนเลยพระวิญญาณของพระเจ้าเอเมนไหม 다 선교사가 되게 하여 주옵소서. และพวกเราทุกคนจะเป็นมิชชันนารีใช่ไหม 이전에 보지 못한 놀라운 부흥이 이 태국에서 일어나게 하여 และ 주옵소서. การฟื้นฟูครั้งใดเกิดขึ้นจากชีวิตของเรา 여기 모이는 우리를 통해서 놀라운 부흥 역사가 태국에 일어나게 하여 และ 주옵소서. การฟื้นฟูนั้นใกล้ตัวกับเราทั้งหลายเห็นการอัศจรรย์ของพระองค์เห็นการฟื้นฟูครั้งใหญ่ในประเทศไทยเอเมน 하나님께서 여러분을 통해서 놀라운 부흥을 일으킬 것입니다. พระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์ท่ามกลางชีวิตของพี่น้องในวันนี้ 믿습니까? พี่น้องเชื่อไหม 믿습니까? เชื่อไหม 믿습니까? เชื่อไหม 모든 불평은 떠나 신여기도 시간 이영훈 목사가 병고침을 선포할 때 성도들은 믿음으로 손을 얹고 치유의 하나님을 만났습니다. 주여 삼창과 함께 시작된 통성기도 시간에는 성령 충만을 위해 뜨겁게 기도했습니다. 이어서 조용기 목사는 사초원의 영성을 통한 성공적인 삶에 대해 말씀을 전했습니다. Your thinking life is very important in your life. Whether you have a victorious life or failing life, depending upon the thinking. Jesus is among us right now. พระเยซูทรงประทับอยู่ท่ามกลางพวกเราเดียวรอด You are going to be healed. หลายคนจะได้รับการเยียวยารักษาให้ You หาย are going to be free from the curse. หลายคนจะได้รับการปลดปล่อยให้หลุดพ้นจากคำแช่งสาป Good things are happening. คุณยังจะมีชีวิตใหม่ 결신의 시간 수많은 사람들이 눈물로 주님을 영접했고 이어진 신유의 시간에는 병고침의 기적을 체험하며 믿음으로 간증했습니다. ด้านเนี้ยแล้วหัวใจปวดแล้วก็เต้นแล้วก็เสียดแล้วก็ตัวงอพอเสร็จเมื่อท่านดร.โชอธิษฐานข้าพเจ้าเหมือนกับตัวเบา มาตรงนี้คือมารับเชื่อนะคะคือครั้งแรกเลยที่มา แล้วก็ลองดูตั้งแต่เมื่อคืน
รู้สึกเราไม่ปวดเรานอนแล้วทำไมมันไม่ปวดนะแล้ววันนี้อีกแขนที่แบบว่ามันยกไม่ขึ้นไม่สุดน่ะแขนยกได้แขนยกได้ 이번 조윤규 목사와 이영훈 목사가 함께한 태국 축복과 기적의 송해를 통해 태국의 성령의 불길이 타올랐습니다. 수많은 사람들이 예수님을 영접하고 치유받는 기적의 현장이었습니다. 앞으로 태국을 넘어 아시아 전역에 복음이 전파될 때까지 선교의 발걸음은 멈추지 않을 것입니다.